หลังสิ้นสุดสงครามแหวนคองพิภพใน The Lord of the Ring อารากอนได้รับสถาปนาเป็นกษัตริย์เอลเลซาแห่งอาณาจักรที่รวมของกอนดอร์และอาร์นอร์และเริ่มต้นปกครองที่เปลี่ยนไปด้วยความสงบสุขและรุ่งเรืองอาเวนเลือกเส้นทางมนุษย์แทนการดำรงชีวิตนิรันดร์ในฐานะเอลฟ์เธอแต่งงานกับอารากอนและกลายเป็นราชินีแห่งอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในยุคใหม่ของ Middle Earth ชีวิตของทั้งคู่ในฐานะกษัตริย์และราชินีเริ่มต้นขึ้นในมินาทิริสเมืองหลวงของกอนดอร์ซึ่งพวกเขาทั้งสองนำเอาความมั่นคงและความหวังมาสู่อาณาจักรที่เพิ่งผ่านพ้นสงครามอันยาวนานภายใต้การปกครองของอารากอนและอาเวนอาณาจักรได้รับการฟื้นฟูอย่างยิ่งใหญ่ประชาชนอยู่กันอย่างสงบสุขและสายสัมพันธ์กับเผ่าพันธุ์ต่างๆทั่ว Middle Earth เช่นเอลฟ์คนแคระและมนุษย์พวกเขาได้รับการสถาปนาใหม่อีกครั้งช่วงชีวิตหลังสงครามของพวกเขาถูกกล่าวถึงว่าเป็นยุคแห่งความรุ่งเรืองซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลมเกลียวของเผ่าพันธุ์ต่างๆบนแผ่นดิน Middle Earth อารากอนและอาเวนมีลูกชายคนโตชื่อว่าเอลเดเลียนและพวกเขายังมีลูกสาวอีกหลายคนแต่ข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวของอารากอนและอาเวนนั้นมีอยู่เพียงเล็กน้อยในบันทึกเพิ่มเติมของ The Return of the King ที่เขียนโดย J.R.R. Tolkien จนกระทั่งในยุคที่ 4 ปีที่ 120 อารากอนตระหนักว่าร่างกายของเขาเริ่มเสื่อมถอยแม้ว่าเขาจะเป็นลูกหลานของนันเดดายซึ่งเป็นมนุษย์ที่มีอายุยืนยาวแต่เขาก็เลือกที่จะละทิ้งชีวิตก่อนที่ตนเองจะอ่อนแอเกินไปที่จะปกครองอาณาจักรได้ตามธรรมเนียมของเผ่าพันธุ์ดันเดดายหรือนูเมโนเรียนอารากอนนั้นเป็นมนุษย์ที่มีสายเลือดพิเศษจะมีอายุยืนยาวกว่ามนุษย์ทั่วไปและมีความสามารถในการควบคุมช่วงเวลาที่ตนเองจะเสียชีวิตเมื่อถึงเวลาอันควรเขาได้บอกลาอาเวนและเอลดาเลียนบุตรชายคนโตที่จะกลายเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากเขาหลังจากบอกลาทุกคนอารากอนก็เข้าไปนอนในโรง House of King อย่างสงบการเสียชีวิตของเขาเป็นไปด้วยความสมัครใจเช่นเดียวกับบรรพบุรุษในเผ่าพันธุ์นูเมโนเรียนในยุคแรกเช่นกษัตริย์เอลลอร์ดซึ่งเป็นพี่ชายของเอลรอนอารากอนเสียชีวิตตอนอายุได้210 ปีด้วยความสง่างามและจากไปอย่างสงบสุขสร้างแบบอย่างให้กับผู้สืบทอดและประชาชนในอาณาจักรจากการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์อารากอนในยุคที่ 4 ปีที่ 120 ทำให้อาเวนซึ่งเธอนั้นได้เลือกเส้นทางความเป็นมนุษย์ตามความรักของเธอกลับต้องทนทุกข์ทรมานจากความเศร้าโศกอย่างลึกซึ้งจากการสูญเสียคู่ชีวิตที่เธอรักอย่างที่สุดพอในปีถัดมาอาเวนก็ได้เดินทางไปยังเซเรนเอมรอสในป่ารอสโลเรียนสถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความงดงามและเป็นที่แห่งความทรงจำอันแสนสุขของตัวเธอและอารากอนที่นี่เธอได้ปล่อยตัวเองจมอยู่กับความโศกเศร้าและในที่สุดอาเวนก็ได้ล้มป่วยด้วยความโศกเศร้าก่อนสิ้นใจอย่างสงบอาเวนเสียชีวิตด้วยวัย 2,901 ปีซึ่งถือว่าสั้นมากสำหรับเอลที่มีชีวิตยืนยาวเป็นนิรันดร์การตัดสินใจของอาเวนที่จะสละความเป็นเอลนั้นแสดงถึงการเสียสละที่ยิ่งใหญ่เพื่อความรักที่เธอมีต่ออารากอนนี่จึงถือเป็นบทสุดท้ายของความสัมพันธ์ที่งดงามและสะเทือนใจของทั้งสองเผ่าพันธุ์เป็นจุดจบที่สะท้อนถึงความรักอันเป็นนิรันดร์และการเลือกที่มาพร้อมความรับผิดชอบและการสูญเสียของโลกใน Lord of the Ring ทั้งอารากอนและอาเวนได้ทิ้งมรดกแห่งความรักความกล้าหาญและการเสียสละไว้ใน Middle Earth เรื่องราวของพวกเขายังคงถูกเล่าขานในฐานะคู่รักที่นำมาซึ่งความหวังและสันติสุขมาสู่โลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง